Cookies, girls. Cookies. Oh, cookies. Thank you, everyone. ขาไก่ Kakai. ขาไก่ And กับอะไรวะเขาเรียกอะไรนะ this one, pineapple. ขนมปังสับปะรดขนมปังสับปะรด Kanumpang sapalot. yes Says cookie time. Sapalot means pineapple, right? Alay, ma. อร่อยไหม Ay, nak na. เต็ม10ให้เท่าไหร่เป็นไง Nang lay ka na. โอ้โหก่อนแรกเอาไปชิคเก้นเล็กกันเนี่ยไม่ต้องมีชิคเก้นเล็กชิคเก้นเล็กปลอม the real name chicken leg Chicken leg. yeah It's like fries. It's like French fries. no chicken leg chicken leg Chicken leg. ขาไก่ขาไก่ ฮะ มันมีชื่อปะนี่ไงขาไก่ chicken leg จริงๆเหรอ This is steak. บางขาไก่ So good. แต่มันไม่ได้ใช้เล็กใช้เล็กไม่ใช่เล็กอะ Delicious. Okay, Radhi, thank you. Radhi. ไปกลับบ้านดีกว่า Can you say Can you say ยายกินลำไย ยายกิมลายยาย ลำไยลำไย ยายกิมลำไย น้ำลาย น้ำลาย ยาย What is that? ยามกิมลำไยน้ำลาย น้ำลาย น้ำลาย What is that? What is that? It's a tongue twister in Thai Oh, again. ยาม ยาย ยำใหญ่ ยายกิน ยาย กินลำไย ยายกิมลำใหญ่ น้ำลายยาย น้ำลายใหญ่ ไหลย้อย ลายย่อย พูดเร็ว In English ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย but in English but English word translation grandmother ลำไยคืออะไรไม่รู้ ยาย is grandmother right and ลำไยคืออะไรเราไม่รู้ไม่รู้บ้าง ไม่รู้เหมือนกัน กิน eat right ลองแก้ม ลองแกง ลำไย ลองแกงถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ ลำไยยังไงลำไยไข่ทองคำไม่ใช่นักร้อง this one this fruit right อะไรวะสไลบ้าแกนมาเตอร์อีทดิส yeah น้ำลาย grandmother eat that and อะไรว่าตะลาว่าเลยน้ำลายภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรตกไปว่าน้ำมันลิ้นนี่ไงคืออะไรวะเนี่ยคำเนี้ยเป็นกูจำไม่ได้ saliva is yes and คำเอาคำน้ำลายคำ get everything girls eat Abang session girls eat all you can 10 บาทเล่นeat try it it's done eat ครูทับครูรูมาเข้าใจปะล่ะห้องสองเข้าใจไหม แฟนOkay, start. ปีได้เลยลูกพริกกับเผ็ดอิ่มแล้วอิ่มแล้วไก่เล็กอิ่มแล้ว Chicken leg. They did not wash the legs of the chicken when they made that one. Yeah. It's Chicken leg, no leg day. Okay, so thank you everyone. Thank you so much for the cookies.